ขับเลยขับเองก็ได้ขับเองได้ไหมโหลดรอสักครู่ ขับก็เปลี่ยน เปลี่ยนหัว เมื่อกี้เขาขับทางหัวนะเขามาเปลี่ยนเขามาขับหัวนี่สถานีต่อไปสถานีบางซ่อน โอ้ออกแป๊บเดียวถึงเลยเห็นไหมเห็นรางไหมเห็นรางรถไฟไหมเนี่ยเดี๋ยวมันมีอีกขบวนหนึ่งสวนกันได้เลยนะวิ่งสวนกันก็ได้เห็นมีไฟฟ้าไหมมีสายไฟฟ้าที่รางนี่แหละเขาเรียกว่ารถไฟฟ้าเหมือนรางรถไฟบ้านเราไหมมีหินไหมไม่มีบ้านเรามีหินมีท่อน้ำดับเพลิงด้วยนะท่อแดงๆ ล้างรถไฟไว้ เอาไว้ฉุกเฉินเผื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ถึงแล้วสถานีรถไฟบางซ่อน สถานีบางซ่อนบางซ่อนโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะบางซ่อน station please mind the gap between train and platform thank you เร็วไหมแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ไปต่อเดี๋ยวก็ไปสถานีบางซ่อนบางซ่อนโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะบางซ่อน station please mind the gap between train and platform thank you เป็นประตูดีกว่าใช่ไหม ใช่สถานีต่อไปสถานีวงส เนี่ย ว่า ทาง งด่วนรถวิ่งอยู่ข้าง next ล่าง station วงสว่าง ล้างรถไฟเชื่อม ใช่แล้วข้างล่างก็เป็นรถไฟแบบวิ่งปกตินะเครื่องบินบินอยู่ข้างบนโอ้โหเห็นยังเนี่ยเห็นยังเนี่ยเห็นยังเห็นนะเห็นยังเห็นยังเห็นยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรดูรถไฟไปก็แล้วกันง่วงเครื่องบินบินมาหาเราแล้วไกลๆอยู่บนฟ้าเห็นยังเห็นหรือยังไลอ ที่ อน บ้านเคยนั่งไปแล้ววันเดียว ไลออนไง ที่บ้านเคยนั่งไปแล้ว แล้วลึกสวนกัน เคยชวนกัน ได้วิดีโอ ใช่นั่นรถวิ่ง ที่จะผ่าน ผมสว่างแล้ววันนี้พี่ป้องนั่งรถ ส ไฟ ถานีวงสว่าง นั่งเครื่องบินอะไรอ่ะ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ แล้วก็ ก้าวออก เป็น จาก เอ รถ เชีย เอเชียเหรอครับสนุกไหมครับ Please mind the gap between train and เสียง platform ดังหรือว่าเสียงเงียบ เชียงเยียบ รถไฟฟ้ากับเครื่องบินใครเสียงดังกว่ากัน รถไฟฟ้าเสียงดังกว่า ใช่ ตอนที่เราอยู่ในห้องโดยสารของเครื่องบินเสียงดังไหมไม่ ส ใช่ ถานีวงสว่างวง อยู่ใน ส ห้อง ว่าง โดยสารรถไฟ โปร ฟ้า ด เสีย ใช้ ง ค ดัง วาม ไหม ระมัดระวังขณะก้าวออกจาก ระวังประตูจะโดนหน้านะ
วงสว่าง ระวังประตู Please mind the gap between ไม่โดนหรอกก็หยอกเล่นนั่นน่ะประตูอ่ะมันเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย ประตูมันเลื่อนไปเลื่อนมานะมันจะโดนหน้าเราไม่โดนมันอยู่นอกตัวรถมันจะโดนก็หยอกเล่นเดี๋ยวโดนเร็วไหมอยากเอากลับไปบ้านเราไหม อะไร สถานี รถไฟ ต่อไปสถานีแยกเทวานนท์ Next station แยกเทวานนท์ มีทุกรางเลย ใช่มีล้าง3 ล้างมันก็ลวกมาเหลือ2 ล้าง3 ล้าง2 ล้างไม่เอาปากไปโดนเสาค่ะ สถานีต่อไปสถานีวงสว่าง Next station วงสว่าง